สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาชมทุ่งกว้างนะคะหลังจากที่เก็บเกี่ยวหมดแล้วก็จะเหลือท้องนาอันเว้งว้างนะคะดูนะคะเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วที่นาก็จะโล่งยังเหลือแค่ตอซังเท่านั้นเองค่ะที่ยังไม่ได้เก็บนะคะทุ่งนาที่นี้กว้างขวางมากค่ะสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะทีนี้เราจะพามาชมเมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จปัญหาที่เกิดขึ้นที่ว่าจะสูญเสียเม็ดข้าวนั้นอยู่ที่นี่นะคะผมมองลงไปที่นานะคะจะเห็นข้าวเขียวเต็มไปหมดเลยเนื่องจากว่ารถสีข้าวรถดูดข้าวได้ลงไปทำหน้าที่ของเขาคือการดูดนะคะดูดข้าวเขาเรียกว่าดูดข้าวรถดูดข้าวนะคะไม่ใช่รถสีพอทีนี้รอยเท้าของรถจะเหยียบย่ำข้าวที่ร่วงหล่นไม่สามารถจะเก็บเกี่ยวได้ต่อมาเมื่อความชื้นที่ยังคงเหลืออยู่ในทุ่งนาข้าวที่หล่นลงไปรอยรถล้อรถที่เหยียบย่ำก็จะทำให้เขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นทุ่งนาสีเขียวมองไปข้างหน้าค่ะนี่คือข้าวที่ร่วงนะคะเมื่อโดนความชื้นของทุ่งนาเขาก็จะเด็ดมีความเขียวกระจีขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยค่ะผลพลอยได้ของฝูงสัตว์ต่างๆทีนี้ชาวนาเขาจะต้องปล่อยวัวควายลงมาที่ทุ่งนาเพื่อและเล็มหญ้าซึ่งเป็นต้นข้าวนะคะผลพลอยได้แต่ผลเสียมหาศาลค่ะมหาศาลมากนะคะปัญหาเศรษฐกิจเรื่องพอเพียงมาโดนแบบนี้ไม่เพียงพอเลยล่ะค่ะนำพามาชมนะคะบางทีก็เป็นความมักง่ายบางทีก็อะไรหลายอย่างตลอดเวลาที่ปู่ย่าตายายเคยทำมาลูกหลานก็มักจะแหวกออกไปจุดหนึ่งที่ได้ที่เหลือก็คือความง่ายการมักง่ายของคนเราก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเห็นไหมคะแทนที่จะได้ข้าวที่ร่วงหล่นต้องมาเสียเมล็ดข้าวไปไม่รู้ว่ากี่ฮะเสียดายนะคะถ้าเขาเป็นรวงเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแต่ก็ยังดีที่มีสัตว์คอยแทะเล็มนะคะขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะมาดูอีกครั้งหนึ่งดูท้องฟ้าใสๆสว่างนะคะขอบคุณนะคะที่รับชม